สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมโฟกัสคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอน1 ลิตรครับเป็นแกลลอนบรรจุน้ำยาเพื่อการเกษตรนะครับที่เราใช้กันหมดแล้วทีเนี้ยด้วยตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับที่ตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติก1 ลิตรครับผม